นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับคือการ reaction ซีรีส์เรื่อง Be My Favorite นะครับผมหรือบทกวีของปีแสงนะครับผมEP ที่แล้วนะครับเขาย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่เขาต้องเนี่ยไปออกค่ายด้วยกันนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยตัวของแพรใหม่เนี่ยก็ไปบอกชอบนะครับผมปีแสงแต่ปีแสงไม่รับรักนะครับผมทีนี้บทกวีก็กลับมาเป็นโอกาสของบทกวีอีกครั้งพอแพรใหม่เริ่มกลับมาสนใจบทกวีนะครับผมเดี๋ยวรอดูซิว่า EP เนี่ยพอแพรใหม่เริ่มกลับมาสนใจบทกวีแล้วจะเป็นยังไงในขณะที่ตัวปีแสงกับบทกวีเองก็ยังไม่ลงรอยกันนะครับเพราะปีแสงก็ยังชอบบทกวีอยู่บทกวีก็รู้ว่าปีแสงชอบนะครับแต่พยายามจะหลีกหนีความเป็นจริงอยู่ดูซิว่า EP เนี่ยความรักความสัมพันธ์มันจะคืบหน้าไปในทิศทางไหนนะครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง JMTV ก่อนนะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบทกวีของปีแสง Be My Favorite ครับ EP ที่ 5 ครับไปเลยเราแอบชอบแพรมาตลอดเลยอ่ะบอกให้มึงหยุดปีแสงมึงเลิกปล่อยเบอร์ความรู้สึกของตัวเองสักทีก่อนที่จะมีคนอื่นคนเดือดร้อนกับมึงมากกว่านี้แต่เราไม่เคยคิดกับแพรเกินเพื่อนเลยอะเพราะว่าเธอแอบชอบใครอยู่ใช่ปะเชื่อกวิเมื่อคืนกูสายดิวหญิงให้อยู่ดีๆมึงหายหัวไปเลยเอาหน้ามึงก็ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้มั้งไอ้น็อตเฮ้ยแล้วเมื่อคืนมึงนอนไหนวะกูนอนห้องนี่แหละอ้าวก็ไม่ได้ไงก็ผู้หญิงเขาหนีมันกลับก่อนอะ แม่งเต้นจนผับเป็ดยังไม่ได้เลยกวีไปคุยกับกูหน่อยที่มึงพูดกับกูเมื่อคืนน่ะกูไปลองคิดมาแล้วนะมันอาจจะจริงอย่างที่มึงพูดอะที่กูไม่ยอมทำตัวชัดเจนกับความสัมพันธ์นั่นกับแพรแล้วกับคนอื่นด้วย
มันอาจจะเป็นเพราะกูกลัว ไม่ใช่แค่กลัวเผลอทำร้ายคนอื่น แต่กูกลัว กลัวอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มึงได้คุยกับแพรหรือยัง กูบอกเขาไปแล้ว กูไม่ได้คิดอะไรเขา แล้วมึงอะ กูทำไมอะ มึงชอบแพงจริงเหรอ มีคำถามตรงคงต้องขอบคุณการย้อนเวลา ที่ทำให้ผมได้กลับมาเขียนอะไรอีกครั้ง หลังจากทิ้งไปนานหลายปี ถึงจุดประสงค์แรกของมัน จะแค่เอาไว้เพื่อบันทึกเกี่ยวกับภารกิจในครั้งนี้ แต่เอาเข้าจริง การได้กลับมาทำในสิ่งที่เราทิ้งมันไปนาน ก็เติมใจได้อยู่เหมือนกัน ตอนแรกที่ย้อนเวลาได้ใหม่ๆ ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่คนเคยใช้ชีวิตมาแล้ว1 รอบอย่างผม จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีเลขนี้ไหม แต่เอาเข้าจริง ถึงจะได้พลังอำนาจพิเศษมากแค่ไหน เหมือนเคยมีนะเฮ้ย เลขนี้เลย แต่มันหมดไปแล้วนะสิ แต่ก็ใช่ว่าผมจะเปลี่ยนได้ทุกอย่าง ไม่มีครับ ไม่มีหรอกน้องแผงพี่มีเท่าที่เห็นนี่แหละ สนใจเลขอื่นไหม กวิ นี่ เราเห็นกวิบอกว่าอยากอ่าน เรามีพอดีเลยอะก็เลยเอามาให้ยิบ เฮ้ย ขอบคุณนะแพร ๆ เป็นสายชอบเขียนชอบวรรณกรรมเนาะเขาเรียนมนุษย ส่ ศา วน สต อัน ร์ นี้ เนาะ คือเล่มที่เราชอบอ่าน กวิลองอ่านดูนะ นพพร ถึงตอนนี้เรื่องระหว่างผมกับแพรจะยังไม่บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี ส่วนเรื่องปีแสง ก็คงเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วมั้ง สิ่งที่ยากที่สุดตอนนี้ ก็คงเป็นการห้ามใจตัวเอง มีหลายครั้งที่ผมอยากจะไปดูผลลัพธ์ ว่าชีวิตของผมต่อไปมันจะดีขึ้นมาบ้างไหม สมัยก่อนชอบเขียนไดอารี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่ เขียนเลย เพื่อไม่ให้พลังของลูกแก้วดนตรีเสื่อมไปก่อนเวลาอันควร ผมจะไม่กลับไปเช็คอนาคตเด็ดขาด จนกว่าผมจะทำเป้าหมายทุกข้อสำเร็จ R A E O U ประมาณนี้แหละ แต่เดี๋ยวขอแก้หายใจเข้าลึกๆอีกนิดนึง โอเคได้ค่ะ โอเค อีกทีนะคะ โอเค มึงจะเครียดทำไมเนี่ย ตอนนี้แพรเขาคบกับมึงแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไม่ได้คบก็แค่คุยอ่ะแล้วทำไมเขามีแบบสัญญาณบอกว่าเขาจะเทมึงอะก็ไม่มี แต่กูก็แค่ อยากจะดีพอสำหรับเขาอ่ะเชื่ออะไรของมึงเนี่ย มึง อนาคตแพรจะรุ่งมากเลยนะเว้ย ทั้งสวย ทั้งเก่ง ส่วนกูแม่งก็เป็นแค่คนแปรซับอ่ะ
มึงอนาคตของมึงจะเป็นยังไงเนี่ยมึงก็ยังไม่รู้ แต่ถึงมึงจะเป็นแค่คนแปรซับเนี่ยแต่แพรเขาก็ยังไม่ได้บอกปะว่ามึงอะไม่ดี ถึงแพรเขาไม่ได้บอกอะกูก็คิดเองได้เว้ยประเด็นมันคือความต่างแพรเป็นคนที่มุ่งมั่นมากแล้วเขาจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดีด้วยส่วนกูแม่งกูยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ากูจะไปทางไหนดีเนี่ยไอ้กวิกูถามมึงจริงๆนะมึงจะเครียดกับเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงทำไมวะแต่อนาคตมันก็มาเร็วกว่าที่คิดนะเว้ยมึงเชื่อกูดิที่กูทำทุกวันเนี้ยกูแค่คาดหวังอยากจะให้ชีวิตกูดีขึ้นมาบ้างอ่ะไม่งั้นแม่งก็ดิ่งลงเหวเหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยมึงหรือว่ากูไปสมัครตัวแทนนักศึกษาดีปะเฮ้ยมึงลองคิดดูดีๆดิถ้าคนอย่างกูนะจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้กูว่ากูต้องเจอจุด turning point ว่ะซึ่งไม่ต้องใหญ่พอที่จะทำให้กูเกิดจุดเปลี่ยนสมมตินะมึงสมมติเฉยๆนะเว้ยถ้ากูได้เป็นตัวแทนนักศึกษาถ้าอนาคตข้างหน้ากูมันจะไม่ดีขึ้นก็ให้แม่งรู้ไปสิวะ ตามใจมึงแล้วกัน ก็เป็นนักร้องก็แล้วอนาคตอะ มันจะไปยากอะไรวะ ความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษโอ้ยทำไมคนเราต้องมีความสามารถพิเศษกันด้วยเนี่ย นี่นะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเข้าไปอยู่ข้างในมันไม่มีอะไรนะฮึบ มึงรู้ปะว่าอะไรที่แม่งไร้สาระมากกว่ามายากลที่มึงกำลังเล่นอยู่ ก็การที่มึงไปสมัครตัวแทนเนี่ยทำไมวะมึงคิดว่าถ้ามึงได้ไปแล้วมึงจะเท่ขึ้นเหรอฮะ ก็เปล่ากูก็แค่อยากลองดูอ่ะ เออว่ะแต่กูมาขี้มุมนะมึงไปก็ดีเหมือนกันนะเว้ย ใช่ไหมจริงๆแล้วตำแหน่งมันอาจจะดูเขินๆน่ะแต่มันก็คงไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก มึงไม่ต้องเป็นตัวฮาต่อหน้าทุกคนแง่เดี๋ยวกลัวกล้องไปตั้งรอถ่ายแม่งดีวะกูลง YouTube แม่งเลย สวัสดีครับพวกเราวง Friend with Air ครับผม ร้องเพลงได้ เงาหัวใจจนอาจเจ็บน้ำข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนไม่คิดล่องลอยออกไปแสนไกลพอเวลาเย็นๆกลางคืนทีไรใจที่มีแต่เงาก็เงามากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาฉันสัก แล้วเขาเป็นดีเจ การแสดงฉากนี้จังเลยมันดูแบบเห็นเขาจูบกันแล้วเราก็คิดถึง พลอย โอ้
ตอนนี้เหมาะกับพรายมันมาก ก็ดีนะสนุกดีมันแบบรายละเอียดมันเยอะหรอว่าที่สองมันยาก หนังสือกูเองเพิ่งตีพิมพ์เสร็จ ให้กูเหรอ ดิ กูไม่ลืมหรอกนะเว้ย ว่ามึงคือคนที่ตามอ่านมาตั้งแต่ในเว็บ ถึงจะด่าว่ากูเขียนหัวทุกตอนก็เถอะ ขาโต๊ะกูไม่เท่ากันพอดี กูจะได้เอาหนังสือมึงอย่าไปลอง แพ้เอาไปเล่นมึงดิ พอดีว่าสำนักพิมพ์ให้มาเยอะอะแล้วเราก็ไม่รู้จะเอาไปแจกใครละว่างก็ลองอ่านดูดิ ปกติเราไม่ค่อยอ่านนิยายแนวนี้เท่าไหร่อ่ะ แต่เดี๋ยวเราลองอ่านดูก็ได้ ขอบใจนะน็อต เก่งมาก แต่ถ้าอ่านแล้วมันไม่ใช่แนวเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ ก็พอเข้าใจได้แหละ งานเรามันไม่ได้แมสขนาดที่ทุกคนจะอ่านได้อยู่แล้วอะ อีโกมา เฮ้ย ว่าไงวะเดวิดคัพเปอร์ฟิลด์ กวิไปสมัครตัวแทนนักศึกษามาเหรอ เราก็แค่อยากลองดูอะ ดีแล้วแหละ ลองดูก็ไม่ให้เสียหายเลยเนาะน่าอะไรนะแก49ดูนะครับนี่ครับ ไม่มีอะไรนะครับปึ๊บไม่เนียนว่ะนี่นะครับ ดูนะครับไม่มีอะไรนะครับ โอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้วะเฮ้ย หน้าเป็นก้อนเชีย ทำอะไรวะมึง ไม่กลับบ้านเหรอ รอแพ้เวิร์กช็อปบุคลิกอยู่ ถ้ามันยากมาก แล้วมึงไม่ถนัดอ่ะ มึงจะมาโมเสียเวลาทำไมวะ กูไม่รู้กูจะกรอกอะไรในใบสมัครไง เอาจริงๆนะเว้ยเขาไม่มานั่งอ่านหรอก มึงจะกรอกอะไรมึงก็กรอกไปเถอะ พับจรวดห่อลิ้น ผิวปากอะไรก็ได้ ไม่เห็นต้องคิดมากเลย มึงก็พูดได้ดิ มึงมันพรีวิเลจไง มึงจะกรอกอะไรสุดท้ายรุ่นพี่เขาก็ไม่ว่าอะไรมึงหรอก กูไม่ใช่มึงนะ ถ้ากูจะสู้ กูแม่งต้องเก่งอะไรจริงๆสักอย่างนึงอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมมึงไม่โชว์ในสิ่งที่มึงถนัดวะ ก็มันไม่มีไง มีดิ กูจำได้ว่าวันที่สัมภาษณ์เข้าคณะกับรุ่นพี่วันนั้นอ่ะ มึงหยุดเลย ไม่ต้องพูด กูลืมไปหมดแล้ว อ้าว อยู่ด้วยกันพอดีเลย ไปกินข้าวด้วยกันไหม ไปก่อนนะแพรมีธุระ เขาจำเธอได้ตั้งแต่วันสัมภาษณ์คณะเขารุ่นพี่นะแสดงว่าแอบมอสมาตั้งนานแล้วนะ มึงจะยังไงเนี่ย มึงจะพูดไม่พูด เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละกูรำคาญ กูไม่รู้กูจะทำยังไงกับคนที่มาแอบชอบกูดีกว่ามึง บอกกูมาก่อนว่าใคร ไม่งั้นไม่คุย โอ้ยแม็ก มึงก็บอกเขาไปดิว่ามึงไม่ได้ชอบเขาอะ
ไม่ได้อ่ะ มันยังไม่มาพูดกูตรงๆเลยอ่ะว่ามันชอบกูอ่ะ เอ้า แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาชอบมึง เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกันน่ะ เพื่อนผู้ชายที่ไหนวะ แม่งมาเดินตามกูต้อยๆแบบเนี้ยเชี่ยนี่กูพูดไปแล้วใช่ไหมว่าคนที่มาชอบกูเป็นผู้ชายอ่ะ จะเพศไหนก็ช่างอะแต่เท่าที่กูฟังมาเนี่ยนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาหรอก อยู่ที่มึงล้วนๆเลย เขาต้องฝากความพยายามเข้ามาเลยนะ คือเขาต้องอยากทดสอบว่าตัวเองจริงๆแล้วว่าเป็นแนวนี้หรือเปล่า เป็นไทป์นี้หรือเปล่า ชอบผู้ชายหรือเปล่า มึงปีแสงใช่ปะ อ้าวแม็กก็เป็นเหรอ แม็กก็ชอบผู้ชายเหมือนกันมันก็จะให้คำปรึกษาบทกวีได้ดีเลยแหละ นี่กูทำอะไรกับกูอยู่เนี่ย ถ้ามันยากมาก แล้วมึงไม่ถนัดอ่ะทำไมมึงไม่โชว์ในสิ่งที่มึงถนัดวะ มัน10 กว่าปีแล้วลืมแล้วว่าตัวเองถนัดอะไรเนาะย้อนกลับไปดูสิเลิฟซง น้องบทกวีมีความสามารถอะไรไหมคะ ความสามารถของผมคือ ผมชอบแต่งเพลงครับ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ไหน ลองร้องเพลงที่แต่งให้ฟังหน่อยดิ ร้องเลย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  โอเคครับ ใจเย็นใจเย็น จากคนที่น่าเบื่อ จากคนที่ไม่สดใส มันเป็นคนที่เซลล์เอสตีมต่ำอะไม่มั่นใจเนาะ ที่ยิ้มง่าย เฮ้ย เสียงยุงปะวะเนี่ย เฮ้ย อย่าแซวเพื่อนเฮ้ย อ่ะน้องบทกวีร้องต่อเลยค่ะ ผมแต่งไว้ประมาณเนี้ยครับ ในวันที่เราค้นพบว่า เราก็แค่คนตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรอย่างที่คิด ผมก็แอบหวังว่าโลกน่าจะใจดีกับเราให้มากกว่านี้ อย่างน้อย เราจะได้มีความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ใจเราหวังมากขึ้นอีกสักนิด ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาหรอก
อยู่ที่มึงล้วนๆเลยหมายความว่าไงวะ ก็มึงเคยบอกกูเองไม่ใช่หรอ ว่ามึงพยายามทำให้ทุกคนเปิดใจให้มึงอะทั้งแพรไหม พ่อมึง รวมไปถึงกูด้วย ทุกคนต้องให้โอกาสมึงหมดแต่มึงลองคิดดูนะ พอถึงตามึงบ้างนะแค่มึงเสือกไปรู้ความในใจของคนอื่นว่าเขาอาจจะชอบมึง แต่มึงก็ดันมีกำแพงใส่เขาซะงั้น ทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเนี่ยนะ มึงอยู่ไหนเนี่ยหรือว่าตื่นเต้นนะแต่แกสวยนะเว้ยวันเนี้ยจริงเหรอขอดูอีกทีเพื่อความชัวร์ช่างแกหายใจเข้าลึก แพรวันนี้มีคัดเลือกตัวแทนนี่ ไม่ไปคัดแล้วเหรอ ๆไปดิเรารอกวีอยู่อ่ะ งั้นกูล้างนะ ขอยได้ thank you แพรได้อ่านงานของเรายังอ่ะ ยังเลยอ่ะ เราไม่ค่อยมีเวลา แพ้ เอ้า มาแล้ว ฉันไปก่อนนะแก สู้นะ สู้ไปเย่เดี๋ยววันนี้เราจะรอดูนะ ไม่ค่อยมั่นใจเลย รู้สึกว่างานตัวเองไม่โอเคเลยอยากจะเรียกความมั่นใจในการมาจีบคนอื่น ได้มุก อ่ะ เซ็นให้หน่อย มันขาดความ ฉันอาจจะติดพูดเล่นกับแกไปหน่อยนะ แต่จริงๆอ่ะแกเก่งมากแล้วเว้ย ท่าทางกูดูเป็นคนต้องการกำลังใจเหรอ ใครๆเนี่ยก็ต้องการกำลังใจทั้งนั้นแหละมึง อืม และเอาจริงๆนะ มันก็ไม่ใช่ของที่ต้นทุนสูงเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเราแม่งให้กันยากขึ้นทุกที เดี๋ยวนี้คนพูดคำว่าขอบคุณยากมาก พูดคำว่าให้กำลังใจกันยากมาก คือเรื่องเมื่อคืนนี้มึงเจอกูอะกูแค่อยากลองเข้าไปดูเฉยๆอะกูเข้าไปแป๊บเดียว กูก็ออกมา มึงไม่ได้จะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครใช่ปะ แล้วทำไมกูต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกใครด้วย ทั้งที่เพื่อนในคณะกูยังแทบไม่คุยเลย มึงกลัวอะไรเนี่ย เปล่าเว้ยกูไม่ได้กลัว กูแค่ไม่อยากให้มึงเข้าใจผิดอะ เข้าใจผิดเรื่อง คือ เอาจริงๆนะ ตอนนี้โลกแม่งก็ยังมีสงคราม การเมืองก็ คนโดนจับขังคุกเพราะว่าแสดงความคิดเห็นน้ำแข็งขั้วโลกก็กำลังจะละลาย คนแม่งยังเสือกฆ่ากันตายเพราะชาติพันธุ์ศาสนาอีก แล้วมึงเป็นใครวะ มึงสำคัญมาจากไหน มึงจะไปไหนหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยทำไมมึงต้องมาคิดว่าคนอื่นจะมาสนใจเรื่องของมึงด้วย ก็จริงอะมันก็แค่เรื่องของกูคงไม่ได้สำคัญอะไรหรอก กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กูแค่เผลอรำคาญใส่มึงอ่ะ ซึ่งกูผิดเว้ย กูไม่ควรรีบตัดสินมึงก่อน ถ้ามึงมีอะไรอยากจะบอกกูอยู่อ่ะ มึงก็บอกได้นะ ถึงเราจะไม่ได้สนิทกันอ่ะ
แต่กูก็ฟังมึงได้ คือจริงๆเรื่องที่กูไปที่นั่นเมื่อคืนอ่ะ กูแค่พยายามจะหาคำตอบ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับกูอ่ะมันคืออะไร แล้วมึงได้ปะล่ะ ถ้ามึงอยากจะหาคำตอบอะมึงไม่จำเป็นต้องเอาตัวมึงไปอยู่ที่ไหนเว้ย แค่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรก็พอแล้ว นั่นคือคำตอบแล้วทำตามที่ตัวเองรู้สึกสู้ๆนะมึง ความน่ารักของน็อตเหมือนกัน ร นะ บกวนปิ เนี่ย ดโทรศัพท์ก่อนนะ โทษทีครับ ขอโทษครับ ไม่เห็นเขียนความสามารถพิเศษอะไรมาเลย มีความสามารถพิเศษอะไรไหมคะ ถ้าเธออยากจะชนะเธอต้องยอมทลายกำแพงตัวเองแล้วแหละ คือผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าความสามารถพิเศษได้ไหมนะครับ แต่ปกติเวลาว่างๆผมชอบแต่งเพลงครับ งั้นขอฟังหน่อยสิ ขอฟังเพลง ขอฟังเสียงพี่คริสไปแล้ว ได้ครับ จากคนที่น่าเบื่อ จากคนที่ไม่สดใส กลายเป็นคนที่ยิ้มง่าย พลังในทุกวัน ถูกเติมด้วยรอยยิ้มของใคร ใครคนนั้นก็คือคุณ สุดท้ายผมอาจจะคาดหวังผิดไปหน่อย โลกมันก็แค่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง มันใจดีกับเราไม่ได้หรอก มันหน้าที่ของเรากันเองต่างหาก ที่ต้องใจดีกับคนอื่น โอ้ยชอบพาร์ทแบบเนี้ยให้กำลังใจกันละกัน หรืออย่างน้อยที่สุด เราเองเนี่ยแหละ ที่ต้องใจดีกับตัวเอง คนที่พี่เพิ่งประกาศชื่อไปคือผ่านเข้ารอบนะคะ ให้อยู่ก่อน ส่วนคนที่ไม่ได้ถูกเรียกชื่อ กลับได้เลยค่ะ น้องๆทุกคนทำดีมากแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาสมัครกัน แพ้ยินดีด้วยนะ กวีโอเคไหม เฮ้ย โอเคดิ มีคนผ่านก็ต้องมีคนไม่ผ่านแหละ มาเจอกันหน่อยดาดฟ้าตึกคณะเรา แพ้เสร็จแล้วโทรหาเรานะ เราไปก่อน ย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่านี้ ให้ทุกนาทีมีความหมายถ้าได้ย้อนเวลากลับไปชีวิตต้องสดใสอย่าทุ่มหมดใจให้เธอหันมามองกันไม่เอาอีกแล้วสิ่งที่ฉันเคยพลาดไปขอลองอีกทีจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแค่โอกาสเดียวให้ชีวิตเป็นดังฝันแล้วสักวันฉันคงจะรักที่สวยงาม เป็นไงมึง ผลเขาเลือกตัวแทนเป็นไงบ้าง ไม่ผ่านว่ะ
เอาเหรอ ปีแสง กูขอโทษนะ ที่กูเคยบอกมึงว่า อยากให้มึงทำตัวปกติอะจริงๆแล้วคือกูเองนี่แหละ ที่ทำตัวไม่ปกติอะขอโทษนะ กวีกูเองก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับมึงตรงๆเหมือนกัน ไม่ชอบก็แค่บอก ชอบก็แค่บอก ซึ่งกูก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนอะแต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว มึงพูดออกมาเถอะ ถ้ามันจะทำให้ทุกๆอย่างมันง่ายขึ้น นี่คิสหล่อมากเลยอ่ะ กูฟังได้ แล้วกูสัญญาว่ากูจะไม่ใจร้ายกับมึงอีกแล้ว กูชอบมึง กูก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับมึงตรงๆเหมือนกัน กูชอบมึง กูก็ไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นตอนไหน แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วอะแล้วกูก็เข้าใจนะ ถ้ามึงจะตีตัวออกห่าง แล้วไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับกูอีก แต่กูก็ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะต่อให้กูรู้ว่ายังไงมึงก็ต้องปฏิเสธกู กูก็อยากพูดออกไปอยู่ดี กูขอโทษนะ มึงไม่ต้องขอโทษกูหรอก การที่เราชอบใครสักคน มันไม่ใช่เรื่องผิด แต่มึงรู้ไหม อะไรที่มันโคตรแย่ คือการที่เราชอบใครสักคน แต่เราไม่ยอมพูดออกไปต่างหากกูขอบคุณมึงมากนะ ที่ยอมมาพูดกับกูตรงๆ แต่มึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูคงตอบรับมึงไม่ได้ แต่กูยังเป็นเพื่อนกับมึงได้นะ ถ้ามึงโอเค โอเคดิ โอเคจริงเหรอ วิ่งมาเขาไม่เอาถุงผ้ามาด้วย กาวิอยู่ไหนเหรอ เราเดินไปหาดีกว่าไหม แพ้โทษทีรอนานไหม ไม่นานเลย โอ้ย ขอบใจนะ
เมื่อก่อนผมคิดว่าสิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุดในชีวิต คือปาฏิหาริย์แต่แท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่จำเป็นกว่า คือโอกาส โอกาสที่จะได้ตระหนักรู้ ได้เข้าใจ และพร้อมโอบรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง สามีจะร้องไห้ ถึงละ นี่เป็นการเดินกลับบ้านครั้งแรกของเราเลยนะเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าพอมีเพื่อนเดินก็เดินได้ไกลเหมือนกัน เราขอโทษนะแพรที่เราไม่มีรถขับมาส่งอะ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย สนุกดีอะไว้วันหลัง เดินมาด้วยกันอีกนะ โอเค อันนี้คือ เดี๋ ช ยว อ เรา บ ขอ แล้ว ตัว นะ เข้าบ้านก่อนนะกวิกลับดีๆนะ นี่ฟุกมือกีตาร์ให้ร้านเหล้ามึงจำมันได้ใช่ปะกวิ อ๋อฮะจำได้ คือวันที่มึงไปคัดเลือกตัวแทนน่ะไอ้ฟุกมันช่วยงานอยู่หลังเวทีเว้ยแล้วมันได้ยินมึงร้องเพลง มันเลยอยากจะขอเพลงมึงไปทำน้องๆต่อ ฮะ เพลงกูเนี่ยนะ เออดิวะ คือกูเนี่ย อยากทำเพลงใหม่มานานแล้วเว้ย แต่กูคิดยังไงก็คิดไม่ออก แต่พอกูฟังเพลงเท่านั้นแหละกูปิ๊งเลย ใช่เลย ชัดเลย อีกอย่างหนึ่งเสียงมึงก็โอเคนะเว้ย กูเลยอยากจะลองชวนมึงเนี่ย มาร้องเพลงให้วงกูเอาเปล่า เฮ้ย กูเนี่ยนะ เออ มึงเนี่ยแหละ กูร้องเพลงคนเดียวตอนนี้แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วเสียงกูเนี่ย ถ้าได้มึงมาร่วมวงนะเว้ย มึงเชื่อกู ดังชัวร์จริง แจ้งเกิดแน่ กูเนี่ยนะ จะทำให้วงดัง เออดิวะ มึงฟังกูนะเว้ย เพลงมึงก็โอเค เสียงมึงก็ดี ไหนมึงลองโดดิ โด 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 เออ ชัดเลย นี่แหละ เสียงมึงดีมาก และอีกอย่างที่สำคัญที่สุด โดนเห็นอะไรเป็นโดนเลยมีซอนลาด้วยพี่ เบ้าหน้ามึง หน้าคิ้วบอยขนาดนี้ สาวๆกรี๊ดชัวร์หนุ่มๆก็กรี๊ดเผลอๆกูก็กรี๊ดเชื่อดิ หน้าคิวบอย มึงว่ามันจะโอเคป่ะวะกูไม่ค่อยแน่ใจว่ะเหมือนมันใช่ปะไม่ใช่เหมือนกูเนี่ยอ๋อมึงก็ลองดูก่อนดิถ้าไม่เวิร์กแค่ถอยออกมา ลองดูก็ได้ สุดยอดเจ๋งมากอุ้ยดังเชื่อดังแน่เพลงดังเงินมองไปมาจริง เ
เดี๋ยวมึงเครียดปะเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องเครียดเล่นกันขำๆอะไรจากคนที่น่าเบื่อจากคนที่ไม่สดใสกลายเป็นคนที่ยิ้มง่ายพลังในทุกวันถูกเติมด้วยรอยยิ้มของใครใครคนนั้นก็คือคุณที่เขามาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่เป็นคนที่มีหัวใจชีวิตของฉันไปให้ทุกวันไม่เหมือนเดิมทุกวันต่อจากนี้ถ้ามีคุณคงสดใสกว่าให้คุณช่วยอยู่นานๆจะได้ไหมขอบคุณเท่าไรพูดคำไหนก็ไม่พออยากให้รู้ว่าฉันรอแค่คุณน่าเบื่อมากน่าเบื่อเอาตัวนี้ไปล้างเกมได้ไง แม็กกูลงไปรอข้างล่างนะ นายชื่อบทกวีปะเราปีแสงเฮ้ยวันนี้รุ่นพี่เขาจับกลุ่มกันไปรับไปส่งอะไปเปล่า ไม่อ่ะหออยู่ใกล้ เฮ้ยเย็นนี้เพื่อนไปกินข้าวกันอะไปเปล่า ไม่อ่ะ เราก็ชอบเขาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วน่ะไม่รู้ตัวเนี่ยปีแสงกูมีเรื่องจะบอกมึงในที่สุดเรื่องก็มาถึงจุดนี้แล้วแหละอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าผมกับปีแสงจะเป็นยังไงกันต่อทำไมถึงชอบคนอย่างกูอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละ โอ้ต้องรอดูอาทิตย์หน้าโอเคอาทิตย์นี้โอเคเลยนะครับชอบนะครับผมรู้สึกว่าแบบนี่แหละคือสิ่งที่รอนี่แหละคือสิ่งต้องการคือรู้สึกว่าโอเคการเล่าเรื่องก็เรื่อยๆแต่ความรู้สึกคือมันมีหลายๆอย่างที่มันดึงอารมณ์คนดูได้แล้วรู้สึกว่ามันก็เป็นการเล่าเรื่องที่รู้สึกว่ามันมีความปรัชญาไปผสมกับความที่เป็นวายแล้วก็มีความผสมกับความน่ารักลงไปในตัวด้วยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันลงตัวนะผมชอบมากความชอบและความชอบเหมือนกับคือเขาพยายามจะเชื่อมให้เรื่องเนี่ยมันเป็นการเล่าของการที่ว่าแต่ละตัวละครมันมีทุกๆคนอย่างนี้ทุกคนเขาต้องการกำลังใจมันเหมือนกับ EP เนี่ยเล่าผ่านความแบบที่ทุกคนต้องการกำลังใจในการใช้ชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นบทกวีน็อตแพรไหมนะครับผมปีแสงแม็กซ์ทุกคนต้องการกำลังใจหมดแต่กำลังใจมันมาจากรูปแบบไหนนะฮะมาจากคำพูดมาจากการกระทำมาจากการแสดงออกทุกคนต้องการสิ่งนั้นหมดนะฮะเป็นสิ่งที่พูดง่ายเนาะแต่คนไม่ค่อยพูดกันคนไม่ค่อยให้กำลังใจกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะอันนี้เข้าใจในสิ่งที่ตัวละครบอกเลยว่ามันให้กันยากเหลือเกินกับแค่คำว่ากำลังใจเนี่ยกับว่าการแค่พูดออกไปในสิ่งที่ดีๆให้กำลังใจเขา enhance เขา push up เขานะครับผมแต่เรากลับไม่พูดกันน่ะคือไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะซึ่งตรงนี้แหละมันคือกิมมิคที่เรื่องพยายามจะสอดแทรกเข้ามาใน EP นี้ว่าจริงๆแล้วกำลังใจมันสำคัญขนาดไหนแล้วมันทำให้คนน่ะกล้าที่จะเดินหน้าต่อไปกล้าที่จะทลายกำแพงบางอย่างกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคบางอย่างนะครับผมเลยเล่าผ่านตัวบทกวี
ซึ่งบทกวีเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบมีกำแพงสูงมากเนาะกำแพงไม่ใช่กำแพงที่ของคนอื่นนะเป็นกำแพงที่ตัวเองสร้างขึ้นมากดตัวเองไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นการที่ตัวเองจะก้าวข้ามผ่านกำแพงนั้นหรือทะลุกำแพงนั้นออกมาเนี่ยมันต้องใช้พละกำลังมันต้องใช้แรงใจมากพอสมควรแต่ในขณะเดียวกันบทกวีดูเหมือนจะเป็นคนที่กำแพงสูงนะฮะที่ต้องข้ามออกไปจริงๆคนอื่นๆก็มีกำแพงในแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะฮะมันจะเป็นน็อตเนี่ยเขาอาจจะแต่งนิยายมาเนาะดูดีเนาะทุกอย่างโอเคหมดเลยนะแต่จริงๆความโอเคของเขาความมีอีโก้ของเขาความสุขสนานของเขามันคือการกลบหรือบดบังจุดอ่อนของตัวเองนะครับว่าจริงๆลึกๆภายในใจเขาเป็นคนที่ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกันเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองจะสำเร็จไม่ได้เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะมันก็ไม่ได้เวิร์คขนาดนั้นเนาะและพยายามจะโชว์พาวว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันดีสิ่งที่มันเก่งเพื่อจะดึงเซลล์เอสตีมหรือดึงความมั่นใจตัวเองขึ้นมาแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีความรู้สึกลึกๆว่ามันไม่โอเคมันรู้สึกลึกๆว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ดีจริงหรือมันดีจริงหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยพอมีเพื่อนที่ให้กำลังใจอย่างแบบทั้งกลุ่มแก๊งตัวเองรวมถึงเพื่อนของแพรใหม่นะครับผมรู้สึกคือทุกคนพอให้กำลังใจมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเฮ้ยมันมีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งอะแล้วพอมันให้กำลังใจมาตัวเองใจฟูขึ้นมาเนาะมันก็พร้อมจะส่งต่อไปให้เขาก็ส่งต่อไปให้บทกวีตอนที่ก่อนที่จะแคสเนาะที่เป็นแบบว่าตัวแทนนักศึกษาอะไรเงี้ยคือพอมันมีกำลังใจคนนึงมันก็ส่งต่อให้กันและกันเช่นกันแม็กซ์เองเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกับปีแสงเลยแต่พอเจอกับปีแสงในน่าจะเป็นผับหรือบาร์ที่เป็นของแบบกลุ่มLGBTQ นะครับซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยการที่เขาไปหาแม็กซ์เนี่ยแม็กซ์ก็เหมือนได้เตือนสติเขาแม็กซ์ได้เหมือนกับพูดคุยกับเขานะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันมั่นใจมากขึ้นมันเข้าใจความเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันการเรียนรู้เร็วแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะอะไรมาเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความที่เรามีกำแพงบางอย่างอยู่แล้วทลายมันไปไม่ได้อ่ะพอเราโตขึ้นนะครับผมแล้วถึงอายุสัก30 35 40เราว่ากำแพงมันจะสูงจนคุณน่ะไม่มีแรงด้วยตัวเองคุณเองอะพอที่จะทลายกำแพงมันแล้วก็ไม่มีใครที่อยู่ข้างๆคุณพอที่จะพุชคุณน่ะแล้วบอกให้คุณน่ะข้ามกำแพงของตัวเองไปด้วยเพราะอะไรรู้ไหมฮะในช่วงวัยมหาลัยหรือช่วงวัยต้นๆเนี่ยมันคือวัยของการที่ทุกคนน่ะยังไม่ได้เจอปัญหาในชีวิตเยอะทุกคนพร้อมที่จะให้กำลังใจกันและกันทุกคนพร้อมจะส่ง energy ดีๆให้กับกันและกันนะแต่พอถึงวัยนึงอย่างวัยพี่30กว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นวัยที่เราก็ต้องเอา energy มาดูแลตัวเองอะเราก็มีกำแพงมีอุปสรรคเยอะแยะในชีวิตของตัวเองอยู่แล้วที่เราต้องฝ่าฟันไปด้วยตัวเองอะแล้วเราก็แบบแทบจะไม่เหลือไปบอกให้กับเพื่อนเราหรือถ้าเหลือไปให้กับเพื่อนเรามันอาจจะไม่พอที่จะดันเพื่อนเราอะให้ฝ่ากำแพงที่มันโคตรหนาขึ้นเรื่อยๆของเพื่อนเราได้อันเนี้ยคือการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบยังไงถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยปีแสงอะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นมันก็จะเหมือนกับบทกวีเลยครับที่ผ่านออกไปอีก10 ปีบทกวีก็ยังเป็นคนแบบเดิมที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าคนแบบเดิมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่พอวันนี้เขาเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการที่ให้โอกาสตัวเองคำว่าโอกาสมาใน EP นี้นะโอกาสในการที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆเพราะจริงๆทุกคนมีโอกาสหมดนะฮะโอกาสที่จะเลือกโอกาสที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปแต่เราอาจจะทิ้งโอกาสนั้นไปเพราะรู้สึกว่าเราสู้ไม่ไหวเราปีนไม่ไหวเราข้ามไปไม่ได้เราเลยเลือกที่จะปล่อยโอกาสนั้นไปทั้งที่โอกาสมาแล้วโอกาสในการลองไปแคสเป็นตัวแทนนักศึกษาดูสิโอกาสในลองร้องเพลงออกมาดูสิโอกาสในการที่จะลองทำอะไรบางอย่างออกมาสิแต่ถ้าเขาทิ้งมันไปมันก็จะเป็นกำแพงอยู่อย่างนั้นแหละที่เขาฝ่ามันออกไปไม่ได้และการที่เขาเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่ๆไปอยู่ในโอกาสใหม่ๆมันทำให้ตัวเขาอ่ะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจคนอื่นมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นแล้วรู้ว่าตัวเองมีดีตรงไหนมากขึ้นและทำให้ตัวเองมั่นใจมากขึ้นด้วยอันนี้คือเรียกว่าโอกาสนะครับในการรับโอกาสมาแล้วเรียนรู้สิ่งใหม่ๆงั้นเปรียบเทียบคือบทกวีพอเขารับโอกาสมาเขาก็กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆโดยการที่ไปร้องเพลงไปฝึกไปลงสมัครนะครับผมนู่นนี่นั่นมาทำให้เขาก้าวข้ามผ่านกำแพงหลายอย่างจนเขาเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวเองก็มีดีเนาะจริงๆแล้วตัวเองก็มีหลายๆอย่างที่ดีพอความมั่นใจเขาเริ่มสูงขึ้นอะไรต่างๆมันเริ่มสูงขึ้นเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าคนอื่นคิดยังไงกับเขาเริ่มมองว่าเขาคิดยังไงกับคนอื่นการที่เขาเห็นว่างานที่เขาไปอยากจะขอโอกาสคนอื่นอีกครั้งเขาเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆคนอื่นก็ต้องการขอโอกาสเขาเหมือนกันเขาเลยเข้าใจคำว่าโอกาสพอเข้าใจคำว่าโอกาสปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยอยากที่จะให้โอกาสที่ปีแสจะได้บอกชอบเขาแม้เขารู้อยู่แล้วว่าตัวเขาจะปฏิเสธนะฮะแต่การที่เขาวิ่งหนีมันคือการที่เขาไม่เปิดโอกาสคนอื่นเหมือนกันงั้นเขาก็ควรให้โอกาสคนอื่นเช่นกันมันคือการที่เขายอมรับที่ปีแสจะบอกความรู้สึกตัวเองออกมาในทางกลับกันปีแสงเองก็เหมือนกันเขายอมให้โอกาสตัวเองในการเข้าใจในความเป็นตัวเองว่าตกลงตัวเองชอบอะไรตัวเองเป็นใครถ้า
เขาไม่มาเข้าใจตัวเองตอนนี้แล้วพูดเลยนะอีก10 ปีเนี่ยเขาอาจจะเป็นกำแพงที่หนาขึ้นจนเขาไม่กล้ายอมรับตัวเองก็ได้แล้วมันก็จะติดอยู่แบบนั้นแล้วมันก็จะกลัวอยู่แบบนั้นนะฮะเปรียบเทียบนะครับกับใครหลายๆคนในสังคมตอนนี้พูดเลยว่าในรุ่นของเราก็มีในรุ่นของรุ่นน้องเราก็มีอายุ30ต้นๆมีหลายคนที่อาจจะเป็นดูออกเลยว่าเป็น LGBT แต่ถูกกรอบหลายๆอย่างครอบเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นกรอบครอบครัวกรอบความดีกรอบรู้สึกว่าถ้าทำไปจะผิดกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่ากรอบหน้าตากรอบภาพลักษณ์หลายๆกรอบที่มันถูกสร้างขึ้นมาระหว่างที่เราโตขึ้นน่ะเพราะเราไม่ได้ยอมรับตัวเองมาตั้งแต่ตอนอดีตเราไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นอะไรมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับผมพอมันไม่ยอมรับเนี่ยกรอบที่มันหนาขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เรายิ่งจะฝ่ากำแพงไปไม่ไหวแล้วเราก็เหนื่อยแล้วก็หยุดที่จะฝ่ากำแพงไปแล้วก็กลับมาแค่โฟกัสกับเรื่องของตัวเองโดยที่เราไม่ได้เป็นของตัวเองเลยเราไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแต่เอาพลังอันนั้นไปลงอย่างอื่นแทนมีหลายคนที่เหมือนกับว่าโอเคฉันไม่สนใจแล้วว่าฉันจะเป็นอะไรฉันสนใจแค่ว่าฉันต้องมีเงินฉันต้องทำงานก่อนทำแต่งานหาเงินไปจนมันสุดท้ายมันขาดเลยไหมฮะมันขาดความมั่นใจลึกๆตัวเองมันเลยต้องไปหาความมั่นใจจากการที่ความสักเซสหรือความสำเร็จในการงานการเงินเพื่อรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจขึ้นมาแต่จริงๆลึกๆมันก็จะมีความรู้สึกบางอย่างอยู่ที่มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เลยเห็นหลายคนมากแต่เราก็ไม่สามารถจะไปบอกเขาได้เนาะว่ายูต้องเข้าใจตัวเองนะว่าตัวเองชอบอะไรเพราะสุดท้ายเขาก็จะไม่ฟังเราอยู่ดีเพราะกำแพงที่มันหนามันไม่ได้กั้นแค่ตัวเขานะคะมันกั้นเราด้วยที่จะเข้าไปเตือนเขาหรือเข้าไปบอกเขานะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ยิ่งเราโตขึ้นมันยิ่งยากมากเลยดีใจกับเมื่อกี้ถึงเกือบน้ำตารืนมากตอนที่เหมือนกับปีแสงเขาเข้าใจตัวเองแล้วเขาเหมือนกับกลับเข้ามาในผับนั้นอีกรอบนึงอย่างเงี้ยแล้วก็ชนแก้วดริงก์อะไรเงี้ยแล้วมันพร้อมกับเสียงของบทกวีเป็นคนบรรยายนะว่าสุดท้ายแล้วว่าเราก็ต้องยอมรับและให้โอกาสในตัวเองบางครั้งมันไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์หรอกมันมีแต่คำว่าโอกาสนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เขาเปิดโอกาสไปที่เจอสิ่งใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเขาทำให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรชอบอะไรเราถึงบอกว่าเด็กบางคนที่เข้าใจว่าตัวเองชอบอะไรต้องการอะไรเด็กคนพวกนี้มีเซลฟ์เอสติมที่สูงมากมีความมั่นใจตัวเองที่ดีมากผิดกับผู้ใหญ่บางคนผิดกับคนหลายๆคนที่โตขึ้นมาแล้วอ่ะเขามั่นใจตัวเองด้วยเรื่องอื่นๆแทนเราถึงบอกทำไม LGBT หลายคนน่ะในยุคของพี่ในอาจจะยุคไม่รู้หลังๆเป็นหรือเปล่าแต่ในยุคของพี่ก็คือทุกๆคนน่ะไม่กล้าเปิดความเป็นตัวเองออกมาไม่กล้าปลดล็อกไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นอะไรไม่กล้ายอมรับในยุคที่สังคมมันตีกรอบเอาไว้นะฮะทุกคนก็พยายามจะเรียนเก่งทำงานดีหาเงินเก่งเพื่อจะปิดจุดอ่อนตรงนั้นและทำให้ตัวเองมีเซลฟ์เอสติมที่สูงขึ้นและพอมารู้ตัวอีกทีอ่ะตัวเองก็แก่แล้วอ่ะตัวเองก็เซลฟ์เอสติมสูงมากแล้วอะตัวเองสูงมากแต่ตัวเองแต่ไม่เข้าใจความเป็นตัวเองเลยกำแพงในความรู้สึกมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆการจะเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งก็ยากการจะก้าวข้ามไปมีความสุขอะไรบางอย่างก็ยากมันเหมือนติดพันธนาการอะไรบางอย่างอยู่แล้วว่าอันนี้มันคือสิ่งที่เรียกว่าโอกาสที่มันเมื่อมาแล้วแต่เราไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเรารู้สึกว่าเมื่อกี้แบบดีใจมากที่แบบปีแสงยอมรับในความเป็นตัวเองโดยที่มีแม็กซ์นะครับเป็นคนพุชเขานะฮะว่าโลกนี้มันปัญหาตั้งเยอะแยะทำไมคนอื่นต้องมาแคร์คุณด้วยว่าคุณจะเป็นอะไรอ่ะสุดท้ายคุณก็เป็นตัวของคุณเองคุณก็เป็นในสิ่งที่คุณชอบคุณเลือกแล้วคุณคิดดีแล้วคุณเข้าใจตัวเองก่อนสิว่าคุณต้องการอะไรผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าพูดเลยว่าเจอหลายๆคนมาแม้แต่คนที่เราไปจีบหรือคนที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นนะบางทีเราจีบเขาตอบไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าเขายังปิดกั้นความเป็นตัวเองอยู่ทั้งที่อายุโตแล้วอ่ะแบบ30 กว่าแล้วแต่มันยังมีกรอบบางอย่างที่ปิดกั้นความเป็นตัวเขาอยู่อย่างเงี้ยด้วยครอบครัวด้วยสังคมด้วยหลายอย่างที่เขาไม่กล้ายอมรับตัวเองคล้ายๆกับอะไรไหมเราว่าบทกวีก็คล้ายๆกันบทกวีก็มีหลายๆกำแพงที่เริ่มข้ามได้แล้วถูกไหมแต่กำแพงความชอบของตัวเขายังข้ามไม่ได้เพราะเขายังไม่รู้ว่าจริงๆหรือเขาควรจะข้ามไปดีไหมเขากลัวว่าการที่ข้ามไปมันเขาจะชอบผู้ชายได้จริงหรอเขาจะรู้สึกแบบนี้ได้จริงหรอมันก็เป็นอีกกำแพงหนึ่งของเขาเหมือนกันนะฮะมันกำแพงที่มันยังต้องใช้พลังงานอะไรบางอย่างแหละต้องใช้ความรักต้องใช้กำลังใจบางอย่างถึงมันจะข้ามสิ่งนั้นไปได้อีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่แพรใหม่ก็ชอบเขาเต็มที่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการที่แพรใหม่ชอบเขาแบบนี้มันทำให้ตัวเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังมีแพรใหม่อยู่นี่หว่าแต่เขาก็ลืมกลับมาถามตัวเองนะว่าจริงๆแล้วเขาชอบแพรใหม่จริงหรือเปล่าหรือเขาแค่ประทับใจคนเราอะครับมัน first impression ความประทับใจแรกเนี่ยบางทีมันเป็นความชอบไม่ได้เนาะเพราะสุดท้ายถ้าคนนึงมันไม่สามารถที่จะมีความรู้สึกที่เข้าใจกันได้หรือความรู้สึกชอบแบบบางทีความรู้สึกชอบมันไม่เกี่ยวว่าคนนั้นต้องเป็นคนดีคนนั้นต้องเป็นคนที่เรารู้สึกดีด้วยคนนั้นต้องเป็นสเปคของเราแต่บางทีความชอบมันกลับเกิดกับคนบางคนที่อยู่ดีมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฮปปี้มาได้ยังไงอ่ะเหมือนที่ตัวปีแสงพูดแต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดขึ้นตอนไหนเราไม่รู้ว่ามันชอบกันตอนไหนแต่ถ้าดูอย่างเงี้ยปีแสงเนี่ยประทับใจตั้งแต่ตอนที่สมัครเรียนแล้วอ่ะ
มันคือบางทีเราไม่รู้ไงว่าเราไปรู้สึกดีกับคนคนหนึ่งตอนไหนมันหาโมเมนต์ไม่เจอหรอกแต่บางทีความรู้สึกดีที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันทำให้เราผูกพันกับคนคนนั้นไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวจนเรากลับมาเทียบกับความรู้สึกของอีกคนหนึ่งที่เราแค่ประทับใจมันเลยเป็นความประทับใจแค่ผิวอะครับผมแต่มันไม่ลงไปในลึกถึงความรู้สึกระดับความรู้สึกของเราเพราะอะไรไหมเพราะว่าใครที่จะลงไปลึกถึงระดับความรู้สึกของเราได้มันคือการที่เราได้แชร์จุดอ่อนของเราให้เขารู้หรือเขาได้แชร์จุดอ่อนของเราให้เรารู้หรือการที่เราได้แชร์เบื้องลึกความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างต่อกันและกันมันคือการเข้าไปทัชอยู่ในจุดที่มันดีฟมากๆครับมันคือความทำให้เรารู้สึกผูกพันกับคนคนนี้เป็นพิเศษใครที่ตัวเขาเนี่ยบทกวีกับแพรใหม่เนี่ยเขาไม่ถึงขั้นนั้นเลยเขาแค่บอกชอบเพราะแค่รู้สึกดีด้วยแต่เขายังไม่เคยเรียนรู้จากการไม่เคยเข้าไปถึงขั้นระดับความรู้สึกลึกๆว่าตัวเองคิดยังไง mindset เป็นยังไงทัศนคติเป็นยังไงแต่กับปีแสงเนี่ยโหเข้าใจกันหมดเลยรู้ปัญหาชีวิตรู้ว่าแกต้องการอะไรรู้ด้วยว่ารู้สึกแบบไหนมันเลยทำให้ความรู้สึกของความผูกพันมันมากกว่าแพรใหม่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ความนี้ EP เนี้ยปีแสงก็กล้าที่จะมาบอกชอบด้วยเพราะเขายอมรับในความเป็นตัวเขาแล้วเขากล้าที่บอกชอบเนี่ยเราชอบประโยชน์หนึ่งมากเลยบอกว่าบางครั้งความที่มันแบบเร็วร้ายยิ่งกว่าการที่ชอบใครสักคนหนึ่งคือการที่ไม่ได้บอกชอบความนั้นออกไปเราว่าคำนี้มันแบบเด็ดดวงมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วบางครั้งคนเราหลายคนไม่กล้าที่จะบอกชอบอยู่แล้วพี่ก็ไม่กล้าที่จะบอกชอบนะพูดไปไม่ได้บอกว่าเป็นคนกล้านะหรือว่าเราก็ไม่กล้าเหมือนกันเราจะกล้าก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกกับเราตอบเหมือนกันเราถึงจะกล้าพูดคำว่าชอบออกไปอย่างน้อยให้มันมีเปอร์เซ็นต์นิดนึงว่ามันจะสำเร็จเราถึงจะกล้าพูดออกไปเราไม่กล้าพูดทั้งที่มันไม่สำเร็จหรอกทั้งที่เรารู้อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่เราว่ามันมีทั้งผิดและถูกนะฮะกรณีที่เรารู้สึกว่าการที่เราบอกชอบไปทั้งรู้มันไม่สำเร็จมันอาจจะไม่มีค่าอะไรก็ได้ถ้าสมมติว่ากับการที่บอกหรือไม่บอกเพราะถามว่าบอกไปมันอาจจะไม่คนฟังอึดอัดนะกับการบอกออกไปมันกลายว่ามันกลับเป็นการเห็นแก่ตัวนะในมุมของพี่นะเพราะเราบอกออกไปมันกลายว่าคนฟังอาจจะอึดอัดถ้าเขาไม่ได้ชอบเราแต่กลายเขาต้องแบกความรู้สึกของเราไปด้วยแต่กลายว่าเราปลดเปลื้องความรู้สึกแล้วมันเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันบอกชอบไปแล้วโอเคสบายใจถึงเธอจะไม่ชอบฉันสบายใจแล้วแต่ความสบายใจนั้นเราผลักความสบายใจนั้นเราผลักความลำบากใจให้กับอีกคนนึงนะของผู้ฟังนะมันคนฟังเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากรับความรู้สึกแบบนี้เลยเพราะฉันไม่ได้ชอบเธอฉันไม่อยากแบกความรู้สึกไว้เพราะถ้าฉันปฏิเสธเธอไปฉันทำให้เธอดีกับฉันขนาดนี้แต่ฉันปฏิเสธเธอไปเธอจะรู้สึกผิดหรือเปล่าฉันจะรู้สึกผิดหรือเปล่าฉันจะทำไม่ดีกับเธอหรือเปล่าเขาไม่อยากมีความรู้สึกแบบนั้นนะมันเหมือนกับการที่เราไปบอกชอบเขามันคือการผลักความรู้สึกแบบนั้นไปให้เขานะจริงๆแล้วถ้าเรารู้ก่อนมันมีโอกาสเราควรจะเก็บเอาไว้คือเรารู้ได้จากการกระทำรู้ได้จากหลายๆอย่างหมดแล้วไงคือบางทีการกระทำบางอย่างมันก็รู้อยู่แล้วว่าชอบกันนะเนาะมันไม่ถึงขั้นต้องพูดกันก็ได้ว่าชอบเพราะการที่ดูอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้กระทำว่าชอบตอบกับเราเขาไม่หาเราเขาวิ่งหนีเราเขาไม่ได้รู้สึกดีกับเราเขาไม่คุยกับเราอย่างเงี้ยมันก็รู้แหละมันเป็นการปิดกั้นเนาะถึงให้บอกชอบไปก็โดนปฏิเสธอยู่ดีแต่ชอบที่มันมีคำว่าขอโทษนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการนะฮะคือคำว่าขอโทษจากปีแสงคือการที่เขารู้สึกว่าเขาขอโทษแล้วกันนะเขารู้แหละว่าการที่บอกออกไปมันจะไม่โอเครู้ออกไปว่าคำตอบจะเป็นอะไรแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องพูดเพราะมันไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะอะไรไหมเพราะการพูดของปีแสงมันคือการปลดล็อกตัวเองว่าฉันจะเป็นอะไรฉันจะชอบอะไรมันจะแต่ถ้าสมมติว่าหลังจากเนี้ยปีแสงไปเจอคนที่เขาชอบก็อาจจะไม่บอกชอบเราก็ได้นะเพราะเขามั่นใจตัวเองแล้วว่าเขาชอบผู้ชายได้เขาเลยต้องบอกชอบเพื่อเป็นการคอนเฟิร์มความรู้สึกในใจเขาอันนี้มันจะเริ่มต่างกันแต่ขณะที่ตัวของบทกวีเองเนี่ยเขาก็ถูกแม็กซ์ด่ามาเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเธอมีกำแพงมันเป็นที่ตัวเธอที่เธอวิ่งหนีเขาก็เลยพร้อมที่จะรับฟังและเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้างมันก็เลยเป็นความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายว่าโอเคความที่มันเลวร้ายยิ่งกว่าคือการที่เราไม่เปิดโอกาสให้คนนึงพูดชอบเราเพราะถ้าสมมติเขาบอกชอบเราก็จัดการตัวเองได้หนิว่าเราไม่ได้ชอบเขาพูดกันไปตรงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันได้แต่มันไม่ได้มีทุกคนที่คิดได้แบบบทกวีนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นการที่เราไปบอกชอบใครสักคนนึงเนี่ยถ้าเขาไม่ได้คิดได้แบบบทกวีเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกแย่ก็ได้แล้วเขารู้สึกว่าเฟลก็ได้เฟลหมายความว่าเขารู้สึกว่าเขาทำไม่ดีกับเราก็ได้เขาปฏิเสธเราแล้วกลายว่าสุดท้ายคำตอบมันก็จะไปสุดท้ายแล้วถ้าเรารู้สึกอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ชอบเรามันจะยิ่งทำให้เราทุกข์ขึ้นไปอีกนั้นบางครั้งก็ต้องกลับมาคิดเหมือนกันว่าถ้าเราบอกออกไปแล้วว่าเราสบายจริงหรือเปล่าสบายใจจริงหรือเปล่าถ้าบอกไปแล้วเขาปฏิเสธเราจะทุกข์ขึ้นหรือเปล่าอันเนี้ยมันก็ต้องกลับมาคิดมันถึงคำว่าเนี่ยความรักมันซับซ้อนนะฮะแต่เอาจริงๆถามตรงๆนะฮะความรักมันซับซ้อนก็จริงครับผมแต่ถ้ามันเป็นคนรักกันจริงๆแล้วทุกอย่างมันจะดูง่ายมันจะง่ายไปเลยฮะมันจะเข้ากันได้มันจะคุยกันง่ายมันจะเข้าใจกันทุกเรื่องมันจะคุยกันภาษาเดียวกันนะฮะเรารู้สึกว่าถ้าเราเจอคนที่เป็นคู่ของเราจริงๆเจอคนที่มันเหมาะกับเราจริงๆทุกอย่างมันจะคุยกันได้แล้วเรารู้สึกว่าอย่างน้อยๆคนเนี้ยคุยได้ถ้าเราบอกออกไป
คนคนนี้คุยได้ถ้าเราพูดความจริงออกไปเรารู้สึกว่าถ้าเขาตอบไปเสร็จกลับมาเราก็จะไม่เจ็บขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราทั้งสองคนคุยกันได้ก็ต้องเลือกแล้วกันว่าคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าเราคุยกับคนนั้นได้มากน้อยแค่ไหนแบบปีคุณอาจจะไม่ได้เจอโชคดีกับปีแสก็ได้ที่บอกชอบไปแล้วเขาจะแบบว่าขอบคุณนะขอโทษเราเข้าใจความรู้สึกของเธอเขาจะพูดแบบนี้ก็ได้เขาจะพูดแค่ว่าแต่เราไม่ได้ชอบคุณนะขอโทษด้วยอาจจะจบแบบนี้ก็ได้ซึ่งมันจะแรงก็ได้นะฮะแล้วความรู้สึกว่าตีกลับมาจะพีคกว่าเดิมก็ได้ว่าไม่น่าพูดออกไปเลยก็ได้แต่ละคนมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีความเห็นความแนะนำให้แต่ละคนที่ไม่เหมือนกันบางคนคุณไปฟังบางคนเขาจะบอกว่าบอกชอบดีกว่าบอกไม่ต้องบอกดีกว่าไม่บอกชอบบางคนอาจจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปบอกเลยถ้าบอกไปแล้วมันไม่มีค่าอะไรก็ไม่ต้องไปบอกทุกคนมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ว่าคนน่ะจะมองในมุมแบบไหนแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเข้าใจตัวเองครับผมและมั่นใจในความคิดรู้สึกของตัวเองแล้วมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำดีที่สุดแล้วก็ยอมรับในสิ่งผลของการกระทำมันรู้สึกว่าถ้าเรารู้ตัวเองต้องการอะไรและเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันถูกแล้วก็ทำไปโดยที่ไม่สุดผิดอะไรแต่อย่าลืมนะฮะการที่คุณทำอะไรลงไปคุณต้องคิดถึงอีกฝ่ายด้วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะไม่ใช่ว่าคิดแต่ถึงตัวเองเนาะสำหรับพี่นะถ้าสมมติใครมาบอกชอบพี่นะแล้วพี่ไม่ได้ชอบเขาบางครั้งถ้าสมมติว่าเขาชอบแล้วเขารู้สึกว่าเขารู้อยู่ต้องโดนปฏิเสธแต่เขามาบอกชอบเราพี่ว่าเขารู้สึกเขาก็เป็นคนใจกล้านะเป็นคนแบบว่าเป็นคนที่กล้าคนหนึ่งแต่พี่ก็รู้สึกว่าการที่เขาบอกออกมามันทำให้พี่ก็รู้สึกต้องแบกแล้วเขารู้สึกเขามาอยู่ที่ตัวเองเหมือนกันพี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันมันอาจจะไม่โอเคเหมือนกันมันแต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ยังเชียร์นะครับว่าอย่าให้ทำตามใจตัวเองทำตามความรู้สึกตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ให้รู้ด้วยว่าสิ่งที่เราทำมันไปเบียดเบียนความรู้สึกของคนอื่นหรือเปล่าถ้าไม่ไปเบียดเบียนบางทีนะการที่บอกชอบหรือไม่บอกชอบมันไม่ค่อยต่างกันหรอกถ้าเราเข้าใจตัวเองจริงๆนะเหมือนกับบางคนนะรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีใจกับเราเลยเขาไม่ได้ชอบเราเลยนะครับผมก็ยังฝืนจะไปบอกชอบเพื่อจะให้คำตอบชัดๆเพราะอยากได้ยินคำตอบชัดๆทั้งที่จริงเรารู้จากการกระทำอยู่แล้วแต่แค่เราไม่ยอมรับเองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้ามันไม่โอเคเราอยากได้ยินคำพูดชัดๆทั้งที่การกระทำมันชัดเจนอยู่แล้วฮะถ้าเรายอมรับตรงนั้นแล้วปลดเปลื้องตรงนั้นไปแล้วเดินหน้าต่อมันก็เดินหน้าต่อได้เลยค่ะแต่บางคนมันแบบติดอยู่แค่ตรงนั้นเพราะว่าเราแค่ต้องการคำตอบจากใครสักคนหนึ่งแต่อยากจะบอกว่าบางทีนะเวลาเราคบกันนะเป็นแฟนกันนะแล้วเราเลิกกันไปบางคนหากันไปนะอาจจะไม่เคยได้คำตอบอีกเลยก็ได้ว่าเขาเลิกกับเราไปเพราะอะไรนะฮะอาจจะไม่มีเวลาได้เคลียร์กันก็ได้อาจจะหายกันไปเลยก็ได้10 ปี20 ปีไม่มีเวลาได้คุยกันไม่มีเวลาได้เคลียร์กันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจตัวเองเราต้องเดินด้วยตัวเองเราต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วเราก็รักในความเป็นตัวเองประโยคเมื่อกี้ที่ดีมากๆประโยชน์หนึ่งคือรักตัวเองนะครับผมให้โอกาสตัวเองให้โอกาสกับตัวเองที่จะเป็นคนที่ดีกว่านี้ให้โอกาสกับตัวเองที่จะเป็นคนที่เติบโตไปได้ดีกว่านี้ไปได้เจอคนที่ดีกว่านี้ไปได้เจอสิ่งที่มันดีกว่านี้เราว่านั่นแหละคือสิ่งที่มันถูกต้องนะครับคือเราต้องให้โอกาสตัวเองก่อนเราต้องมีน้ำใจกับตัวเองเราต้องเข้าใจในตัวเองก่อนเราต้องอ่อนโยนให้กับตัวเองก่อนถ้าเราไม่อ่อนโยนให้กับตัวเองก็ไม่มีใครอ่อนโยนให้กับเราแล้วฮะเลยถึงว่ายิ่งพูดยิ่งอินพอรู้สึกว่าพูดแล้วมันแบบมันชอบมันชอบเป็นความที่เรื่องมันใส่เส้นเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมานะฮะแม้ EP นี้จะไม่โรแมนติกแบบว่าโหวือหวามากแต่เป็นเส้นเรื่องที่มันสตรองมากแล้วมันทำให้เห็นว่าตัวละครมันต้องการอะไรและตัวละครมันก็มีเวลากลับไปนั่งอ่านไดอารี่ของตัวเองทบทวนในสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นมาสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาแล้วก็เอาไดอารี่มาเขียนอีกครั้งเหมือนเป็นการต่อยอดความรู้สึกต่อยอดความคิดรู้สึกว่าเป็นบทกวีบทเนี่ยที่มันเขียนใน EP นี้เป็นบทที่ค่อนข้างทำให้ตัวบทกวีมันสตรองมากในความคิดนะว่าจริงๆแล้วเขากลับมาครั้งนี้เพื่ออะไรกลับมาครั้งนี้เขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่แล้วมันทำให้ตัวเขาในวัยที่เป็น30คนที่ไม่เข้าใจความรักเลยไม่เคยมีความรักเลยไม่เคยมั่นใจตัวเองเลยกลับมามีความมั่นใจตัวเองอีกครั้งนึงมันเหมือนกับนี่ไม่ใช่ทลายกำแพงของเด็กอายุ20นะฮะแต่มันคือการทลายกำแพงของเด็กคนอายุ30ที่กำแพงมันสูงมากๆแล้วอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยความรักความมั่นใจโอกาสคือสิ่งที่ทลายกำแพงตัวเขาได้แม้เขาจะโตไปแค่ไหนก็ตามเราถึงบอกว่าโอกาสมันมาแล้วมันผ่านไปเลยเราอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยที่เราไม่คว้ามันไว้แล้วพออายุมันมากขึ้นโอกาสมันจะหายไปแล้วมันจะไม่มาอีกแล้วก็ได้มันอาจจะเป็นคุณอาจจะกลายเป็นแค่นักแปลซับไตเติลไปตลอดกาลก็ได้เพราะฉะนั้นโอกาสผ่านมาก็ต้องรีบคว้าไว้ทีนี้โอกาสสุดท้ายของเขานั่นคือปีแสงที่ผ่านมาเขาจะคว้าไว้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูใน EP หน้าเนาะว่ามันจะเป็นยังไงแต่พอมันกลับมาสเตตัสของการเป็นเพื่อนกันมันจะเหมือนครับคบเลิกตอนแรกเหมือนกันจะเป็นแฟนกันบอกชอบกันไปไม่ชอบกันกลับมาเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวกลับเป็นเพื่อนกันสุดท้ายก็กลับมาชอบกันใหม่มันเหมือนสตาร์ทความเป็นเพื่อนใหม่ครับผมคราวนี้มันเหมือนกับเปิดใจหากันแล้วเพราะตอนแรกมันมาด้วยความรู้สึกของการที่เขารู้ว่าอีกคนหนึ่งชอบเขาไม่ได้ปิดกั้น
พอปิดกั้นกันไปพอมึงกลับมาเป็นคบกันเพื่อนมันมีความสบายใจขึ้นมาปีแสงก็เลยมีเวลาในการเข้าหาบทกวีที่มากขึ้นเพราะบทกวีเปิดใจมันเลยความเป็นโชคดีนะมันอาจจะโชคดีกว่าหลายๆคู่เนาะบางคนเขาบอกชอบไปแล้วแล้วอีกคนนึงไม่ชอบอาจจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ได้อาจจะไม่อีกคนนึงอาจจะไม่เปิดโอกาสให้เป็นเพื่อนก็ได้หรือเป็นพี่น้องก็ได้พอมันไม่เปิดโอกาสปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสที่มันจะอยู่ด้วยกันแบบนี้หรือถ้าเป็นวัยทำงานน่ะเราไปบอกชอบเขาแล้วเขาถึงเปิดโอกาสให้เราเป็นเพื่อนก็จริงอ่ะแต่มันไม่มีเวลาที่จะอยู่ตัวติดกันในแบบเนี้ยเพราะตัวคนต้องมีชีวิตของตัวเองแต่คนต้องทำงานเนาะนานๆจะได้เจอกันทีปีนึงเจอกัน1 ครั้งแล้วก็ได้นะฮะหรืออาจจะไม่เจอกันอีกเลยเป็น10 ปีก็ได้แม้จะรู้สึกเป็นเพื่อนกันก็จริงนะเพราะว่าเราคงแชทหาเขาได้เหมือนเราคงไม่สามารถจะแชทหาเขาทุกวันได้เหมือนแบบตอนที่คบอยากจะจีบเขาหรือเขาเป็นแฟนกันเนาะแต่พอเป็นบทกวีปีแสงเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไงมันเรียนหนังสือด้วยกันมันก็ต้องเจอกันทุกวันมันทำให้ตัวมันติดกันมันเลยต้องคีปความเป็นเพื่อนเอาไว้โดยที่ความเป็นเพื่อนที่ต้องเจอกันทุกวันมันเลยทำให้มีเวลาที่จะเรียนรู้กันมากขึ้นมีเวลาที่จะเปิดใจกันมากขึ้นและยิ่งพอเปิดสเปซของความเป็นเพื่อนอ่ะมันเข้าไปเรียนรู้กันและกันมากขึ้นไปอีกแล้วคราวนี้มันจะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองอ่ะหลงชอบเขาไปหรือเปล่าอันนี้คือจะบอกว่าจริงๆมันคือความมหัศจรรย์ของช่วงวัยเรียนนะครับผมถ้าคุณวัยทำงานคุณจะไม่เจอโอกาสแบบนี้อีกแล้วงั้นสำหรับเรารู้สึกว่าถ้ามีแฟนตอนวัยเรียนรีบมีนะฮะอย่าไปบอกเขาอย่าไปฟังใครที่บอกว่าเรียนจบก่อนเขามีแฟนอย่าพึ่งนี่แหละคือโอกาสสำคัญในการได้เรียนรู้จากความรักนะครับผมแต่ก็อย่าทิ้งการเรียนละกันแต่มันคือโอกาสที่ดีจริงๆทำให้เรารู้จักความรักรู้จักคำว่ารักนะครับผมรู้จักการมีแฟนหาใครสักคนนึงเพราะมันรู้สึกว่าการที่เราได้รู้จักใครสักคนนึงหรือการมีแฟนมันมีข้อดีของมันคือการที่เราได้เข้าใจอีกฝ่ายนึงหรือพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาอีกคนนึงมันก็พอเรามีสกิลตรงนี้มันทำให้เป็นซอฟต์สกิลอย่างนึงให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นหรือปรับตัวเข้าหาคนอื่นมากขึ้นก็ได้นะฮะในอนาคตโอเคก็วันนี้ประมาณนี้ครับกับบทกวีของปีแสง Be My Favorite EP ที่5นะครับรอรุ้น EP หน้าแล้วว่าเขาไปปั่นผมกันตอนบนเตียงเนี่ยเขาจะคุยอะไรกันเนาะนี่ผ่านมาครึ่งทางแล้วเนาะเรื่องนี้มี10 ตอนนะครับผมรอดูแล้วกันว่า EP หน้าจะเป็นยังไงวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวเราเสียทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย